แต่สังคมลูกพี่นะครับพี่ก็เอาตัวเองเปรียบเทียบกับลูกค้าที่เข้ามาก็กลายเป็นว่าเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวก็เจ๊งแต่คนระดับที่ธุรกิจเซตติ้งเป็นระบบแล้วใส่ซิสเต็มเข้าไปแล้วนะเขาแค่แต่ละไตรมาสยอดลดเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองแต่ไม่ได้แปลว่าขาดทุนเลยนะธุรกิจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าดังนั้นต้องเข้าใจด้วยอย่าตัดสินแค่มุมมองตัวเองว่าธุรกิจเขามีปัญหาหรือเจ๊งแต่เวลาธุรกิจมารันเป็นระบบแล้วในความเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มันแทบไม่เจ๊งเลยนะมีแต่กำไรมันมากหรือน้อยแค่นั้นเองแต่แม่ค้าตลาดเป็นไงบ้างยังไม่เคยสำเร็จก็เจ๊งได้ง่ายคนที่สำเร็จแล้วจะเจ๊งยากแล้วคนที่เจ๊งยากคือคนที่สำเร็จแล้วเคยสำเร็จมาหลายอย่างแล้วก็คือคนที่รวยมากต่างกันนะคนจนโอกาสล้มเหลวเกือบ100%คนรวยโอกาสล้มเหลวเกือบ0%เพราะความพร้อมและปรับใจเข้าใจไหมพูดง่ายคนรวยมีโอกาสล้มเหลวแค่ 1% แต่คนจนมีโอกาสล้มเหลว 99% เนี่ยรวยสุดกับจนสุดเอาง่ายๆเจ้าสัวเบียร์ช้างเสียเจริญหรือเจ้าสัวซีพีเชื่อไหมครับเขาไม่วันเจ๊งหรอกเพราะธุรกิจเขาครอบคลุมเป็นคือทุกเครือข่ายไหมแต่คนจนเป็นไงบ้างเขามีโอกาสล้มก็จริงนะ 1% ตอนเศรษฐกิจประเทศแย่สมมตินะแค่หุ้นตกแต่ไม่ได้แปลว่ายอดขายจริงเพราะเขาครองอะไรปัจจัยพื้นฐานไงดังนั้นหมายความว่าคนรวยโอกาสสำเร็จเกือบ100คนจนโอกาสสำเร็จ 99% ที่ล้มเหลวมันจะไล่ลงมาอย่างนี้หากันเข้าใจไหมแล้วสุดท้ายคนอยู่ระดับกลางๆแปลว่ายังมีโอกาสสำเร็จหรือล้มเหลวก็ได้ขึ้นลงตามกระแสแต่ถ้าวันใดยิ่งรวยยิ่งขึ้นโอกาสจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นยิ่งสูงไปอีกเพราะอะไรรู้ไหมการจะรวยขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีทักษะประสบการณ์การคิดและมันสมองที่ดีด้วยจริงไหมดังนั้นคนไม่เคยสำเร็จไม่เคยรู้หรอกวิธีในการสร้างความสำเร็จต่างๆทำยังไงแต่คนที่เคยสำเร็จแล้วจะรู้ว่าทำไงให้สำเร็จได้อีกและอะไรเป็นปัญหาฟังไว้ก่อนนะคนจนจะรู้แนวทางแค่ด้านเดียวกันเลยไหมทำยังไงแล้วล้มเหลวบ้างมีวิธีการยังไงบ้างที่ทำแล้วล้มเหลวคนจนจะสัมผัสได้แค่นี้เป็นส่วนใหญ่เพราะคนจนยังไม่เคยสัมผัสวิธีการที่ทำแล้วสำเร็จเพราะถ้าสำเร็จแล้วมันคงไม่จนมันพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆนะแต่คนรวยโอกาสสำเร็จมากขึ้นเพราะนึกออกไหมครับคนรวยไม่ได้เอาประสบการณ์ตัวเองอย่างเดียวนะคนรวยมองประสบการณ์คนอื่นด้วยว่าที่มันล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไรแล้วกูมาปรับปรุงแล้วกูจึงทำใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนจนที่เขาเคยล้มเหลวมาแล้วเขาเอาประสบการณ์ที่ล้มเหลวมาปรับปรุงเขามีโอกาสที่จะดีถ้าเคยสำเร็จมาแล้วล้มเหลวคนที่ล้มเหลวของคนมีแค่เรื่องหลักๆคือความโลภตามอะไรกิเลสตัณหาตัวเองโลภใช่ไหมครับอยากได้กำไรเพิ่มกับโลภใช่ไหมครับเอาไปเลี้ยงผู้หญิงเอาไปเลี้ยงผู้ชายเอาไปปนเปื้อนหรือเอาเงินมาใช้สนองนี้ตัวเองมากคนที่ล้มเหลวคือนะครับมีความโลภกับมีกิเลสไม่หลงความรักก็หลงเงินคิดว่าอยากได้มาง่ายๆเห็นไหมแชร์โชกุนแล้วทุกวันนี้ก็ไอ้พวกไดเรกเซลขายตรงในเรื่องแชร์ทองเป็นไงบ้างแชร์หุ้นโฟเรตเป็นยังไงบ้าง18 มงกุฎแล้วหลอกลวงกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมโฟเรตนี่ก็18 มงกุฎโฟเรตนะครับมันไม่มีสถาบันการเงินไหนรับรองมันเป็นค่าเงินที่ตั้งขึ้นมาดังนั้นมันบิดได้ไหมมันเป็นการลวงโลกออกหนังสือนั่นคือกระตุ้นให้เราเข้าไปในความหลง5 ข้อที่เราจะต้องอ่านนึกภาพออกไหมดังนั้นเราต้องอ่าน5 ข้อให้ได้วันนี้เราต้องฝึกอ่าน5 ข้อสัญลักษณ์แบบยิปซีออราเคิลเป็นภาพไพ่สตอรี่หรือเรื่องราวเป็นไพ่เทพและอินเนอร์ที่สัมผัสกับเซนส์คราวนี้เข้าเรื่องเราเลยอาจารย์ครับผมไพ่ป๊อกนี่อาจารย์ไพ่ป๊อกอันดับแรกเป็นสัญลักษณ์เขาเป็นตัวแทนมีตัวเลขแล้วก็ดอกใช้สถิติศาสตร์พยากรณ์ทุกตัวเป็นสถิติหมดและไม่มีค่าคงที่ของสถิตินั้นแปลว่าอะไรรู้ไหมไม่มีศาสตร์ใดในโลกที่แม่นอย่างถาวรมันแปรผันไปกับผู้ใช้และลูกค้าที่เข้ามาเสมอสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวันมันสามารถเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตามอะไรปัจจัยที่เรียกว่าจุดกระทบคนเวลาสถานที่อันเนี้ยภาพไพ่กีตาร์รายละเอียดมันเยอะไหมเยอะแต่เรายังไม่สนใจ
อันนี้ไพ่พระเจ้าเป็นไงบ้างดีเทลแล้วแต่นี้เราก็ต้องอ่านอันนี้เป็นไพ่เชิงยิปซีอันนี้เดทนะแต่แทนว่า for sale ขายบ้านแต่นี่ต่างหากภาพแรกที่เรามาฝึกอ่านกันเห็นไหมถ้ารับมั่นเมื่อไหร่มึงเหมือนติดจดเพิ่มหัวใจวิถีมนุษย์วงเล็บปัจจัยสี่นะงานเงินความรักสุขภาพพี่ครับภาพนี้อ่านอะไรได้บ้างฟังไว้ก่อนนะถ้ากูรู้กูมาเรียนหาพ่อมึงหรือไม่จริงไหมเพราะกูไม่รู้กูถึงได้มาเรียนจริงไหมดังนั้นทุกคนจะต้องพูดและถามตอบใบนี้ถ้าในเรื่องงานพี่ครับครั้งแรกผิดเสมอเพราะนี่เป็นภาพแรกของเราให้เรื่องงานหมายความว่าอะไรจะไปถึงเขาจะตอบรับสมัครงานแล้วก็จริงรับปากแต่ดูเงื่อนไขสัญญาด้วยว่าเขาเอาเปรียบเราแค่ไหนเพราะบางครั้งถ้าเราตกลงไปแล้วมันเหมือนข้อสัญญาที่ผูกมัดกับเราในเรื่องงานนี้เป็นยังไงบ้างนานไหมมันเหมือนข้อผูกมัดไหมมันซ่อนมันเป็นเงาใช่ไหมมันเหมือนข้อผูกมัดไหมเนี่ยดังนั้นจะไซน์สัญญางานกับใครหรือเงื่อนไขการต่อรองใครต้องดูให้ดีด้วยว่าใครถือประโยชน์ได้เปรียบหรือเสียเปรียบแล้วภาพ2ภาพเนี้ยผัดประธานนะขึ้นมาการผัดประธานดูไหมครับถ้าเราเป็นผู้ร่างสัญญาเราจงร่างสัญญาให้กลายเป็นข้อผูกมัดที่ได้เปรียบจริงไหมแต่ถ้าเราเป็นผู้ถูกให้เซ็นนึกออกใช่ไหมครับเราจะเป็นรองเขาเราต้องพิจารณาให้รอบคอบฟังไว้ก่อนนะปัจจัยจริงหน้างานที่ลูกค้าเข้ามาถามเขาจะบอกถึงความต้องการเขาเนี่ยมีคนจะมาขอเช่าที่เขาต้องร่างสัญญาเป็นไงบ้างให้เขาได้เปรียบจริงไหมเพื่อให้คนมาเช่าหัวหมอไม่ได้จริงไหมแต่บางครั้งร่างสัญญาเอาเปรียบเกินเช่นลงทุนต่อเติมสร้างนู่นสร้างเนี้ยแต่ให้สัญญาเช่าแค่ปีหรือ2 ปีมันไม่พอเข้าใจไหมในการคืนทุนดังนั้นเราก็ต้องมองด้วยว่ากับการลงทุนเราคุ้มไหมนั้นห้างแต่ละห้างสังเกตไว้เช่าที่30 ปีแต่เราชอบคิดว่า3 ปีแค่นั้นก็พอถ้าเป็นสายตาคนนอกเข้าใจไหมแท้จริงมันไม่พอนะแค่สิ่งปลูกสร้างไม่มีวันคืนทุนเลยนะดังนั้นเราก็ต้องมองนี่คือในเรื่องงานเห็นไหมถ้าเรากายฟังไว้ก่อนนะถ้าลูกค้าบอกว่าจะเป็นผู้ให้เช่าแสดงว่าคุณก็ต้องร่างสัญญาให้รัดกุมนะที่เขาไม่สามารถจะเล่นแง่หรือหัวหมอกับคุณได้เห็นไหมแสดงว่าตัวลูกค้าเข้ามาเป็นตัวบอกอะไรรู้ไหมผัดประธานว่าคุณจะเป็นมือที่กำลังหลอกสวมแหวนแต่ตัวลูกค้าบางคนมาบอกว่าเนี่ยจะไปเช่าที่เราก็ต้องเตือนย้อนกลับไปว่าอ่านสัญญาให้ดูสัญญาให้รัดกุมนะว่าเรารับได้ไหมเงื่อนไขทุกอย่างมันโหดร้ายกับเราไหมแสดงว่ามันขัดประธานแล้วเห็นไหมเวลาขัดประธานเนี้ยเนื้อเรื่องชีวิตมันจะตรงกับความจริงมากกว่าทำไมต้องสอนขัดประธานเพราะ YouTube ตอนนี้จะตัดลง YouTube